ลิแทนครับค่ะคลิปนี้ลิจะพาทุกคนมาถักกระเป๋ารุ่น Easy Tote ไซส์ L ค่ะใบนี้ถักง่ายมากๆนะคะมือใหม่เริ่มจากคลิปนี้ได้เลยนะคะใบนี้ลิจะใช้เชือกร่มสีสไลด์ของปลาคาร์ฟนะคะมีที่แรกที่เดียวนะคะไป CF ที่เพจโรงงานได้เลยค่ะใบนี้ลิใช้กระดุมตอกขนาด18มิลนะคะแล้วก็เข็มถักของทิวลิปเบอร์ 4.5 ค่ะมีเบอร์ 4 ใช้เบอร์ 4 ได้มีเบอร์ 5 ใช้เบอร์ 5 ได้ใครพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลยค่ะลิใช้เชือกร่มสีสไลด์ตาปลาคาร์ฟขนาด 1.8 มิลค่ะถุงนี้จะเป็นเชือกร่มสีสไลด์แบบมีดิ้นนะคะไป CF ตามกันที่เพจเชือกร่มตราปลาคาร์ฟได้เลยค่ะแล้วก็ลิใช้เข็มถักเบอร์ 4.5 นะคะใครพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเริ่มก้นกระเป๋าลิจะถักโซ่ขึ้นมาทั้งหมด26โซ่นะคะเมื่อได้26โซ่แล้วเราก็จะถัก X วกกลับมานะคะเราจะได้ทั้งหมด 25x หรือว่า25โซ่นั่นเองค่ะเมื่อเราถัก X วกกลับมาจนถึงจุดตรงที่โซ่ที่เราเริ่มต้นตอนแรกนะคะเราจะพาดเชือกไปแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเก็บปลายเชือกไปด้วยได้เลยหลังจากที่จบตรงนี้เราก็พลิกกลับชิ้นงานพาดปลายเชือกไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถัก X ลงแบบนี้ค่ะถัก X วกกลับมาเลยแล้วก็เก็บปลายเชือกมาด้วยได้เลยนะคะพอถักมาได้สักพักหนึ่งประมาณนี้เราก็ดึงปลายเชือกนิดหน่อยอย่าดึงแรงนะคะแล้วก็ตัดหลังจากนั้นก็เกลี่ยเราก็จะได้ชิ้นงานที่เรียบร้อยไม่มีปลายเชือกนะคะหลังจากนั้นก็ถัก X ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็พลิกกับชิ้นงานกลับไปกลับมานะคะจนได้ความยาวที่เราต้องการแต่ก่อนอื่นเราต้องวัดความกว้างของเราก่อนว่าเราได้ขนาดที่เราต้องการหรือเปล่านะคะอย่าเพิ่งวัดในรอบหรือ2รอบแรกนะคะให้ทำไปสักพักหนึ่งให้ได้ประมาณ5รอบนะคะ5รอบ6รอบแล้วค่อยวัดดูความกว้างนะคะเพราะว่าถ้าเราได้ประมาณนี้เพิ่งแถว2แถวแล้วเรามาวัดมันจะทำให้ขนาดมันค่อนข้างคลาดเคลื่อนนะคะดังนั้นถักไปให้มันได้สัก5-6รอบก่อนแล้วค่อยวัดค่ะและตอนนี้ลิก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะได้ประมาณ5รอบแล้ว5รอบ6รอบประมาณนี้ลิก็จะลองวัดความกว้างดูนะคะว่าได้ตามขนาดที่ลิต้องการหรือเปล่าลิจะทำให้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ15 cm นะคะโอเคงั้นเรามาลองวัดกันจะถักไปจนสุดหรือว่าแค่นี้ก็ได้เลยนะคะแล้วก็ลองวัดดูจะได้ประมาณ15เซนไหมพอดี15เซนนะคะลิแนะนำว่าให้ลองวัดขนาดดูด้วยนะคะจะได้ขนาดตามที่เราต้องการไหมนะคะลิทำความกว้างอยู่ที่ประมาณ15เซนแล้วก็ความยาวลิก็อยากให้ยาวอยู่ที่ประมาณ26เซนนะคะแล้วก็ถักกลับไปกลับมาแบบนี้ล่ะค่ะจนให้มันได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ26เซนนะคะลิจะไม่ค่อยนับเป็นคู่นะคะแต่จะนับเป็นคู่คร่าวๆก่อนเพราะว่ายังไงก็อยากจะวัดนะคะเพื่อให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการไม่งั้นขนาดก็จะคลาดเคลื่อนเดี๋ยวได้ใบเล็กเดี๋ยวได้ใบใหญ่นะคะมันจะคลาดเคลื่อนแหละแต่ว่าพูดถึงเราไม่อยากให้มันคลาดเคลื่อนมากจนเกินไปดังนั้นสายวัดสำคัญนะคะพอลิทำได้ประมาณ25คู่นะคะลิจะวัดความยาวดูว่าได้ตามขนาดที่ต้องการหรือยังนะคะโอเคคำว่า25คู่คือยังไงนะคะ
อันนี้คือ1คู่อัน2คู่3คู่4คู่ตรงนี้เห็นเป็นร่องตรงนี้ไหมคะลิจะนับแบบนี้เรียกว่า1คู่นะคะโอเคลิวัดความยาวได้ประมาณ27เซนนะคะความกว้างตอนนี้ลดลงไปครึ่งเซนนะคะลิจะเอาประมาณนี้เลยนะคะก็จะได้ 14.5 คูณ 27 cm นะคะอย่างที่ลิเคยแนะนำเรื่องกะขนาดไปก่อนหน้านี้แล้วคนที่ติดตามลิเป็นประจำจะทราบว่าความกว้างบวกกับความยาวจะได้ขนาดความกว้างของกระเป๋าเมื่อเราขึ้นชิ้นงานแล้วนะคะเอาไปปรับใช้ได้เลยโอเคหลังจากนี้เราจะเริ่มขึ้นตัวกระเป๋าแล้วนะคะตัวกระเป๋าขึ้นยังไงใบนี้ถักง่ายมากเลยค่ะมือใหม่ลิแนะนำเริ่มจากรุ่นนี้ได้เลยนะคะคือการถัก X ทั้งใบนะคะถัก X ทั้งใบพอเราจะเริ่มทำขึ้นตัวกระเป๋าเราจะถักวนเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะวนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการนะคะเราจะเริ่มขึ้นตัวกระเป๋าถัก X ลงรูไหนบ้างลิจะมาชี้ให้ดูชัดๆนะคะเราจะถัก X ลงตรงนี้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 นะคะดูง่ายๆเลยคือตรงนี้เห็นไหมที่เรานับเป็นคู่นะคะคือลงตรงนี้แล้วก็ตรงกลางแบบนี้ลงตรงนี้นะคะเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้พอจะนึกภาพออกใช่ไหมคะโอเคลิจะทำให้ดูเริ่มขึ้นตัวกระเป๋านะคะถัก X ไปแบบนี้ค่ะถักวนไปเรื่อยๆลิจะไม่มีการเพิ่มหลักนะคะจะถักไปแบบนี้เลยเรื่อยๆได้เลยจนได้ความสูงที่เราต้องการอย่างที่ลิเคยบอกรุ่นนี้ง่ายมากๆแต่สิ่งที่ยากคือการควบคุมน้ำหนักมือให้โซ่แต่ละโซ่จนกว่าจะเสร็จกระเป๋าให้น้ำหนักมือมันเท่ากันสม่ำเสมอทำให้กระเป๋าของเราออกมาเรียบและก็เนียบแล้วก็ดูสวยงามนะคะทั้งที่มันเป็นแค่การถัก X ธรรมดาเป็นการถักง่ายๆพื้นฐานเลยนะคะแต่ว่างานที่ออกมาหลายท่านค่อนข้างสนใจงานของลินะคะไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะแค่ควบคุมน้ำหนักมือของเราในแต่ละโซ่ให้มันสม่ำเสมอแค่นั้นเองค่ะแบบนี้เลยถักวนไปเรื่อยๆค่ะแบบนี้นะคะพอถักมาแล้วถึงตรงมุมแบบนี้นะคะอย่างที่ลิบอกลิจะไม่ให้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะคะจะเป็นเบสิกเลยง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องมาย้ำมุมหรืออะไรใดๆนะคะถัก X วนไปได้เลยแบบนี้นะคะแบบนี้ไปได้เลยแค่ทำให้น้ำหนักมือของเราสม่ำเสมอนะคะแค่นั้นงานของเราก็จะออกมาสวยและก็พิเศษแล้วนะคะมาเข้ามุมต่อไปได้เลยค่ะมือใหม่จะได้เห็นชัดๆนะคะใครที่ทำเป็นแล้วสคริปต์ข้ามไปได้เลยก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ลิก็ทำคลิปเผื่อมือใหม่นะคะมือใหม่ที่เขายังไม่เข้าใจยังทำไม่เก่งนะคะจะได้ทำรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นเลยก็ได้นะคะจะได้ฝึกมือนะพอเราถักวนในรอบแรกนะคะวนมารอบแรกจนถึงตรงนี้จำได้ไหมคะที่เราเริ่มต้นนะคะตรงนี้คือจุดเริ่มต้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะถักอีกไปได้เลยแบบนี้วนไปได้เลยค่ะวนไปได้เลยง่ายๆเลยง่ายจริงๆแบบนี้ค่ะนี่แบบนี้
ทุกคนจะสังเกตได้ว่าน้องเริ่มขยับงุ้มเข้านะคะ งุ้มเข้า แต่เราดูเลยตรงนี้คือด้านนอกที่เราจะโชว์ ทางนี้จะเป็นด้านในนะคะ แบบนี้จะเป็นด้านใน ดังนั้นเราก็ทำแบบนี้ได้เลย ช่วยน้องนิดหนึ่งนะคะ ให้น้องงุ้มเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็จะเริ่มเป็นตัวกระเป๋าแล้วนะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ถักวนกลับไปกลับมาจนได้ความสูงที่เราต้องการได้เลยนะคะ เมื่อเราทำความสูงได้ 25 cm แล้วนะคะ เราก็จัดทรงกระเป๋าสวยๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาร์กทำสาย มาร์กทำสายมาร์กยังไง โอเค จัดทรงสวยแล้วเราก็แค่พับปากกระเป๋าแบบนี้นะคะ พับปากกระเป๋าแบบนี้เพื่อหาจุดกึ่งกลางทางด้านข้างทั้งสองด้านแบบนี้ หลังจากนั้นก็จับจุดกึ่งกลางทั้งสองด้านแบบนี้ประกบเข้าหากัน เราก็จะได้กึ่งกลางทางด้านหน้า และด้านหลังของกระเป๋าแบบนี้นะคะ พอได้จุดกึ่งกลางทางด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้นะคะ เราก็จะนับออกจากตรงกลาง15โซ่มาร์กโซ่ที่6มาร์กโซ่ที่16ทางนี้ก็นับออก15โซ่มาร์กโซ่ที่16เพื่อที่จะทำสายนั่นเองนะคะใบนี้ลิจะทำเป็นสายพายไหล่นะคะทำสายพายไหล่ทำยังไงก็คือตรงนี้ที่เรามาร์กไว้เราก็แค่ขึ้นโซ่95โซ่เพื่อทำสายแบบนี้นะคะแล้วก็มาลงตรงนี้ก็จะเป็นสายนะคะเวลาลิทำสายพายไหล่ทุกรุ่นลิจะทำสายอยู่ที่95โซ่ทั้งหมดนะคะสายจะทำเหมือนกันกับรุ่นโคเรียเน็ตเลยนะคะใครที่เคยทำรุ่นโคเรียเน็ตก่อนหน้านี้ก็คือทำเหมือนกันได้เลยนะคะทำโซ่มาได้95โซ่นะคะเช็คอีกทีหนึ่งว่าโซ่ไม่บิดนะคะเราก็ปักลงตรงนี้ได้เลยตรงที่เรามาร์กไว้แบบนี้นะคะถัก x ไปแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ก็ทำโซ่แบบนี้อีกนะคะหลังจากนั้นก็แค่ถัก x รอบไปได้เลยนะคะพอได้สาย2สายแบบนี้มาแล้วนะคะทำโซ่สายแบบนี้มาแล้วพอมาถึงตรงนี้เราก็แค่ถัก x ไปเรื่อยๆได้เลยนะคะแต่มีเทคนิคนิดนึงตรงนี้เป็น x สุดท้ายก่อนจะขึ้นโซ่ใช่ไหมคะเราก็ถัก x ไปปกติก่อนแต่พอเวลาเราจะเล็มตรงโซ่เราจะเว้น1โซ่ตรงนี้นะคะเว้นทั้ง2มุมเลยนะคะทั้ง2มุมเลยมุมละ1โซ่นะคะเพื่อที่จะหักมุมสวยๆนั่นเองค่ะแบบนี้นะเว้นตรงนี้นะคะแล้วก็เริ่มตรงนี้ถัก x ไปแบบนี้เรื่อยๆได้เลยเว้น1โซ่เพื่อหักมุมตรงโซ่นี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเหมือนถักมาถึงตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เราก็เว้นแล้วก็ถัก x ลงตรงนี้ได้เลยแบบนี้นะคะหลังจากที่เราเล็มสายไป1รอบแล้วนะคะลิจะมาเริ่มถัก C เพื่อปิดจบแถวสุดท้ายนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้เลยตรงที่เราเริ่มทำโซ่ตอนแรกนะคะถัก C ปักเส้นเดียวถัก C แบบนี้นะคะเพื่อให้สายของเราแข็งแรงขอบกระเป๋าของเราแข็งแรงด้วยนะคะถักไปเลยแล้วเราก็จะมาจบตรงนี้นะคะพอถัก C มาจนครบรอบแล้วนะคะลิก็จะมาเก็บสายตรงมุมแบบนี้นะคะเราจะได้กระเป๋าที่เนียบๆไม่ต้องเห็นรอยต่อนะคะโอเคตัดได้เลยนะคะแล้วก็เก็บปลายเชือกมาเล็มสายด้านในกันค่ะเล็มสายด้านในก็จะทำเหมือนกันนะคะถัก x ไป1รอบแล้วก็ถัก c เก็บขอบอีก1รอบแบบด้านนอกเลยนะคะก็จะได้สายที่แข็งแรงแบบนี้นะคะแบบนี้เลย
โอเค เริ่มต้นยังไงลิจะทำให้ดู ปักเข็มลงตรงนี้แบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ตรงด้านในแบบนี้นะคะ ลิจะใช้เทคนิคการรวบนะคะ รวบตรงนี้2รวบตรงนี้2นะคะ เพื่อที่จะได้หักมุมสวยๆนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ปักลง เกี่ยวไหมขึ้น แล้วก็ปักลง เกี่ยวไหมขึ้นแบบนี้นะคะ จะมีในเข็ม3ห่วง หลังจากนั้นก็รวบทั้งหมดแล้วก็ถัก X ไปได้ปกติ แบบนี้เลยนะคะ แถวที่เราถัก X แบบนี้แล้วก็รวบแล้วนะคะ ตอนที่เราถัก C เราไม่ต้องข้ามโซ่ไม่ต้องรวบอะไรแล้วนะคะ เหมือนกันกับด้านนอกนะคะ เมื่อเราด้านนอกเราก็เว้น1โซ่เว้น1โซ่พอแถวที่เราถัก C ปิดจบเราไม่ต้องเว้นอะไรแล้วนะคะ ก็คือถักไปได้ปกติเลย ด้านในก็ใช้เหมือนกันค่ะ พอเรารวบแล้ว แถวที่เราเริ่มถัก C เราก็ไม่ต้องรวบแล้วก็ไม่ต้องข้ามถักปกติไปได้เลยนะคะโอเคลิจะมารวบให้ดูอีกทีหนึ่งว่ารวบยังไงนะคะแนะนำให้วัดขนาดดีๆนะคะไม่งั้นเชือกจะไม่พอนะคะเห็นไหมตรงนี้จะเหลือ2โซ่แบบนี้เราจะรวบตรงนี้ค่ะเกี่ยวไหมขึ้น1ครั้งเกี่ยวไหมขึ้น2ครั้งจะมีในเข็ม3ห่วงหลังจากนั้นก็รวบแบบนี้นะคะแล้วก็ถัก X ไปปกติได้เลยนะคะแบบนี้ค่ะทำสายเสร็จแล้วค่ะใบนี้ใช้เชือกไปเกือบ500 กรัมนะคะมีเหลือแค่นี้นะคะเชือกมีดิ้นเวลาเราทำแนะนำให้วัดขนาดดีๆนะคะไม่งั้นเชือกจะไม่พอนะคะโอเคหลังจากนี้ลิก็จะไปตอกกระดุมแม่เหล็กแล้วนะคะก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพอถักซีมาจนครบรอบแล้วนะคะลิก็จะมาเก็บสายตรงมุมแบบนี้นะคะเราจะได้กระเป๋าที่เนียบๆไม่ต้องเห็นรอยต่อนะคะโอเคตัดได้เลยนะคะแล้วก็เก็บปลายเชือกเหมือนเก็บปลายเชือกให้เนียนๆลิน่าจะเคยสอนไปแล้วนะคะถ้ากรณีที่ไม่มีเข็มลิจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะก็คือเว้นไว้1โซ่แบบนี้นะคะเว้น1โซ่แบบนี้แล้วก็เกี่ยวเชือกขึ้นมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็เราจะเสียบให้ปลายเชือกลงไปตรงนี้นะคะมันจะได้เป็นห่วงมันจะได้เป็นแลดูเป็นโซ่นะคะจะได้ไม่เป็นสเต็ปจะเป็นการจบแบบเนียนๆนะคะแบบนี้เห็นไหมเนียนแล้วนะคะแบบนี้นะคะแล้วเราก็มาเก็บปลายเชือกทางด้านในได้เลยดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆแบบนี้ค่ะแล้วก็จากการขอคนละ1 คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลิด้วยนะคะขอบคุณมากๆเจอกันคลิปหน้า